น้ำมันมันต้องแย่งกันขนาดนั้นเลยเหรอแล้วแบบแย่งกันอย่างโหดด้วยนะคำตอบเลยใช่สิเพราะว่าน้ำมันมันคือทรัพยากรที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจที่แท้จริงไงแล้วจะบอกเลยว่าวงการน้ำมันเนี่ยนะมันโหดมันเหี้ยมมันเยือกเย็นกันมาตั้งแต่แบบนู่นโคตรเงาของต้นตออุตสาหกรรมน้ำมันเลยค่ะซึ่งคลิปนี้เนี่ยนะคะสายจะมาเล่าให้ฟังเรื่องของจอห์นดีร็อกเกอร์เฟลเลอร์บุคคลที่รวยที่สุดในประวัติศาสตร์ดาวโลกแบบหักลบเงินเฟ้อไปเรียบร้อยแล้วนะซึ่งเขาก็รวยมาจากอุตสาหกรรมน้ำมันเนี่ยแหละครับแล้วจะบอกเลยนะคะว่าวิธีการทำธุรกิจของจอห์นดีร็อกเกอร์เฟลเลอร์เนี่ยมันแบบโหดเหี้ยมมันเยือกเย็นมันป่าเถื่อนในระดับธุรกิจนะชนิดที่แบบใครเป็นคู่แข่งของจอห์นนะจอห์นถามเลยว่าจะมาอยู่ด้วยกันดีๆหรือจะหายสาบสูญไปจากวงการไปเลยให้เลือกคลิปนี้นะคะทรายก็เลยจะมาเล่าให้ฟังทุกกลยุทธ์ที่ทำให้จอห์นดีร็อกเกอร์เฟลเลอร์ได้กลายเป็นราชาของอาณาจักรน้ำมันคนแรกของโลกค่ะสนับสนุนข้อมูลกลยุทธ์การเป็นราชาอาณาจักรน้ำมันของจอห์นดีร็อกเกอร์เฟลเลอร์ของช่องทราย Money Monster กันได้ที่ QR code นี้ค่ะสนับสนุนให้ช่องเราสามารถสร้างคอนเทนต์ดีๆกันได้เยอะๆนะคะและสนับสนุนช่องทรายกันได้ง่ายมากๆเลยคือแค่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันแล้วก็ที่อยากให้ทำมากที่สุดคืออะไรนะใช่กดหรือยังกด subscribe เอาไว้ให้หน่อยค่ะคนละทีเดียวก็พอเผื่อทรายลงคลิปคราวหน้าเราจะได้เจอกันไงจอห์นดีร็อกเกอร์เฟลเลอร์เนี่ยนะคะเขาเป็นเจ้าพ่อราชาอาณาจักรน้ำมันขึ้นมาได้เนี่ยด้วยความโลภทะเยอทะยานโหดเหี้ยมคือทุกอย่างที่เราบอกว่าเฮ้ยนักธุรกิจอย่าทำจอห์นทำหมดแต่ก่อนที่เขาจะเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของดาวโลกเนี่ยนะคะเมื่อปี 1839 จอห์นก็เคยเป็นเด็กแรกเกิดมาก่อนค่ะจอห์นเกิดในครอบครัวของชาวนายากจนแหละแถมพ่อของจอห์นเนี่ยนะยังแบบเรียกว่าไม่ใช่พ่อที่ดีขนาดนั้นนะคือเรียกว่าเลวร้ายเลยก็ได้ลึกลับมีฉายาว่า Devil Bill หรือว่าบิลปีศาจซึ่ง Devil Bill หรือว่าชื่อเต็มๆว่าวิลเลียมร็อกเกอร์เฟลเลอร์เนี่ยนะคะจริงๆแล้วเขาเป็นชาวนาที่ทำทุกอย่างยกเว้นทำนาเป็นนักกีฬาเป็นนักเล่นโกลเป็นนักล่าสัตว์เป็นนักสะกดจิตเป็นนักต้มตุ๋นมีชื่อปลอมๆด้วยว่าดรวิลเลียมเลวิงสตันค่ะเอาไว้ต้มตุ๋นชาวบ้านแบบมีไข่ที่แบบยาปลอมๆยาไม่ได้มีประโยชน์เอาไว้ขายให้คนสิ้นหวังอะไรอย่างนี้ก็เลยทำให้เด็กชายจอห์นตัวน้อยเนี่ยนะคะจะต้องทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวค่ะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเลี้ยงแม่เลี้ยงน้องไปด้วยจอห์นเนี่ยเคยแบบว่าเลี้ยงไก่เพื่อที่จะเก็บไข่แล้วก็เอาไข่ไปขายหาเงินมาได้เอามาเลี้ยงครอบครัวซึ่งถือว่าเป็นชีวิตที่ค่อนข้างหนักมากๆนะคะสำหรับเด็กคนนึงอะแล้วพอจอห์นแบบโตขึ้นมาหน่อย 6-7 ขวบเริ่มขายไข่มีเงินได้ครอบครัวเริ่มจะอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยพ่อจอห์นก็ไปก่อเรื่องวุ่นวายค่ะมีเรื่องแบบละเมิดทางเพศผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยทำให้ครอบครัวร็อกเกอร์เฟลเลอร์เนี่ยนะคะถึงขั้นจะต้องเก็บข้าวของย้ายบ้านหนีกันเลยอะไม่พอพ่อของจอห์นเนี่ยนะยังใช้นามแฝงที่เรียกว่าดรวิลเลียมเลวิงสตันไปหลอกแต่งงานกับผู้หญิงอีกคนนึงซึ่งผู้หญิงที่วิลเลียมก็คือพ่อจอห์นไปหลอกแต่งงานด้วยผู้หญิงใหม่ไม่รู้ว่าวิลเลียมก็มีครอบครัวอยู่แล้วก็คือมีจอห์นแล้วก็มีแม่ของจอห์นใช่ไหมแล้วมีลูกอีกตั้ง6 คนน่ะไม่รู้ทางแม่จอห์นก็ไม่รู้ว่าพ่อไปแอบแต่งงานใหม่ตอนไหนซึ่งบอกเลยว่าเดี๋ยวตอนรู้มันจะแซ่บสรุปก็คือพ่อของจอห์นก็แค่มีจอห์นออกมาแล้วก็แทบจะไม่ได้เลี้ยงเลยทิ้งให้จอห์นแล้วก็แม่ทำงานหนักจอห์นก็ต้องทำงานเลี้ยงแม่แล้วก็เลี้ยงน้องอีก6 คนจอห์นในวัย16 ปีก็เลยเรียนไม่จบนะคะต้องออกจากโรงเรียนไปทำงานซึ่งจอห์นตอนอายุ16มันเรียนไม่จบอะแล้วออกไปหางานทำอะมันก็ไม่มีคนสนใจเพราะว่าเด็กอายุขนาดนั้นมันไม่สามารถทำอะไรได้คนก็แบบไล่ไม่ต้องมาสมัครเลยอะไรเงี้ยโดนดูถูกโดนปฏิเสธไปหลายงานมากจนกระทั่งวันที่26 กันยายน 1855ค่ะเป็นวันที่จอห์นนะตั้งไว้เป็นวันพิเศษของชีวิตเพื่อเฉลิมฉลองเลยนั่นก็คือวันที่จอห์นเรียกว่า Job Day คือวันแรกที่จอห์นได้งานทำจอห์นในวัย16 ปีตอนนั้นที่ได้งานทำก็ได้เรียนรู้วิธีการจัดการกับซัพพลายเออร์การทำงานการดูแลธุรกิจทำงานในธุรกิจจริงๆเป็นครั้งแรกซึ่งปีแรกที่จอห์นไปทำงานก็ได้เงินไม่เยอะหรอกได้ปีละนะ
$50หรือตกวันละ50 เซนต์แต่ด้วยความที่จอห์นเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนขยันปีต่อมาเขาทำได้จาก$50ขึ้นเป็น$300ซึ่ง$300ในช่วงนั้นก็เริ่มจะดูแลเลี้ยงดูครอบครัวตัวเองได้แต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจตกต่ำช่วงนั้นก็เลยทำให้บริษัทที่จอห์นทำงานปิดตัวลงและแล้วก็ถึงเวลาที่จอห์นดีร็อกเคฟีลเลอร์จะออกมาเปิดบริษัทของตัวเองค่ะตอนที่จอห์นทำงานอยู่ที่แรกนะเขาก็ได้ไปเจอกับมอลลิสคลาร์กค่ะเป็นนักเคมีอายุ28ปีอายุห่างกับจอห์นเป็น10ปีเลยแต่ว่ามอลลิสเนี่ยเขาเห็นจอห์นว่าแบบเด็กอายุ18แต่เก่งบัญชีมากเลยนะมอลลิสเขาก็เลยชวนจอห์นมาเป็นหุ้นส่วนทำธุรกิจขายอาหารขายธัญพืชชื่อว่า Clark and Rockefeller ค่ะซึ่งสองคนก็พอเป็นพาร์ทเนอร์กันใช่ไหมคะก็ออกไปหาลูกค้ากันเองธุรกิจก็เติบโตแหละโตแต่ว่าไม่ได้มากมายอะไรจนกระทั่งมาเกิดสงครามกลางเมืองในสหรัฐอเมริกาตอนนั้นจอห์นเกือบไม่ได้ทำธุรกิจต่อแล้วค่ะเพราะว่าจอห์นโดนหมายเกณฑ์ทหารแต่ว่าด้วยความที่เริ่มทำธุรกิจมาแล้วก็เลยใช้เงินแก้ปัญหาจ่ายเงินไป$300ให้คนอื่นไปเกณฑ์แทนเลยแล้วตัวเองก็คือยังอยู่ทำธุรกิจซึ่งระหว่างสงครามกลางเมืองเนี่ยราคาอาหารมันพุ่งสูงมากๆก็เลยทำให้ธุรกิจ Clark and Rockefeller เนี่ยสามารถโตขึ้นแบบ4เท่าภายในช่วงข้ามคืนตอนนั้นปี1862จอห์นและมอริสนะสามารถทำกำไรได้แบบ$17,000ภายในข้ามคืนถ้าเทียบกันเป็นเงินวันนี้ก็คือ$500,000ภายในคืนเดียวคิดเป็นเงินไทยก็17.5 ล้านบาทซึ่งถือเป็นจำนวนเงินที่ปังมากๆค่ะสำหรับหนุ่มน้อยจอห์นในวัย23ปีหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมองเข้าสู่ธุรกิจน้ำมันสมัยนั้นนะปี1859น้ำมันคือของแพงมากๆเพราะว่าถ้าอยากได้น้ำมันต้องออกไปล่าวาฬจ้ะไปฆ่าวาฬในมหาสมุทรมาแล้วก็เอาไขมันของมันมาจุดตะเกียงมันจะไม่แพงได้ยังไงเล่นเอาวาฬเกือบสูญพันธุ์เลยค่ะจนกระทั่งมีคนมาเจอว่าแกไม่ต้องออกไปล่าวาฬแล้วน้ำมันขุดเอาจากใต้ดินก็ได้ถูกกว่าตั้งเยอะแล้วตอนนั้นก็คือทุกคนรู้ว่ามีน้ำมันอยู่ใต้ดินนะก็มีคนมาหากำไรจากน้ำมันกันได้แบบเยอะมากๆจนกระทั่งน้ำมันได้ฉายาเลยว่า Black Gold แล้วตอนนั้นจอห์นก็ได้มาเจอกับซามูเอลแอนดรูส์ค่ะซึ่งเขากำลังหานายทุนเพื่อที่จะสร้างโรงกลั่นน้ำมันดิบในเคลเวอร์แลนด์ซึ่งจอห์นก็แบบเห็นแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจจอห์นกับมอริสเพิ่งทำกำไรมาได้$17,000ใช่ป่ะก็เลยตัดสินใจให้แอนดรูกู้เงินไปเลย$4,000เพื่อที่จะไปสร้างโรงกลั่นน้ำมันขึ้นมาและปรากฏว่าไอ้โรงกลั่นน้ำมันเนี่ยนะขายดีเรียกว่าขายดีอย่างบ้าคลั่งทำให้ไอ้ส่วนของการกลั่นน้ำมันขายน้ำมันเนี่ยเป็นพาร์ทที่ทำเงินได้ดีที่สุดเลยในธุรกิจของจอห์นกับมอริสพอมันทำเงินได้มากๆเนาะจอห์นกับมอริสก็เริ่มคุยกันแล้วว่าแบบเฮ้ยเอาไงดีวะหรือเลิกขายอาหารเลิกขายธัญพืชกันดีไหมไปขายน้ำมันกันดีกว่าและแล้วพวกเขาก็เข้ามาสู่ธุรกิจน้ำมันแบบเต็มตัวค่ะคือขายทิ้งละไอ้ธุรกิจขายธัญพืชอะไรเงี้ยไม่เอาละซึ่งไอ้ธุรกิจน้ำมันเนี่ยนะมันลื่นปลื้ดสมมงการขายน้ำมันเลยค่ะเพราะว่าน้ำมันมันคือสินค้าโภคภัณฑ์ขุดเอาใช่ป่ะคือช่วงที่ขุดเจอกันเยอะๆน้ำมันก็ไม่แพงแล้วช่วงที่ขุดไปแล้วแบบว่าใช่เฮ้ยน้ำมันจะหมดราคาแพงปี๊ดขึ้นมาเลยค่ะมันก็เลยทำให้ช่วงเวลานั้นนะคะที่เขาเริ่มมีการขุดน้ำมันกันใหม่ๆราคาน้ำมันสามารถสวิงได้จากแบบ10 เซนต์ไปเป็น$14แบบนี้ได้เลยเป็นเรื่องปกติและเป็นเรื่องปกติที่ผู้ประกอบการเขารับไม่ได้เป็นปกติค่ะอะไรธุรกิจสวิงขนาดนี้ใครจะไปรับได้และที่รับไม่ได้ยิ่งกว่าก็คือพอเดี๋ยวบอกว่าขุดเจอน้ำมันแล้วนะแป๊บหมดอีกแล้วงานนี้ใครจะอยู่ก็อยู่ใครจะรับความเสี่ยงก็รับไปแต่มอริสคู่ทุกข์คู่ยากของจอห์นมาแบบแต่ไหนแต่ไรคือบอกเลยว่าโนจ่าฉันบายฉันรับไม่ไหวความเสี่ยงมากขนาดนี้ก็เลยขายหุ้นทั้งหมดให้จอห์นไปเลยนะคะในราคา$72,500สหรัฐหรือถ้าเป็นเงินปัจจุบันก็แค่$1.35ประมาณนั้นเองซึ่งมันก็เป็นเงินที่เยอะก็ไม่น้อยแหละแต่ว่าโอเคหลังจากนั้นก็กลายเป็นจอห์นRockefeller คนเดียวที่
อยู่ทำธุรกิจน้ำมันแล้วมันก็แบบเหวี่ยง360องศาเลยจ้ะซึ่งบอกเลยว่าความผันผวนในวงการอุตสาหกรรมน้ำมันมันไม่สะทกสถานจอห์นดีร็อกเคเฟลเลอร์เลยค่ะแล้วพาร์ทต่อไปเนี่ยนะคะเดี๋ยวทรายจะเริ่มเข้าสู่กลยุทธ์ในการทำธุรกิจในอุตสาหกรรมน้ำมันของจอห์นแล้วค่ะกับพาร์ทนี้เลยค่ะ SIC ดีลลับขยี้ให้ดับแล้วจับยัดลงหลุมพอมอริสขายหุ้นให้จอห์นไปทั้งหมดนะคะหลังจากนั้นจอห์นก็ไปได้หุ้นส่วนใหม่ไฉไลกว่าเดิมค่ะชื่อว่า Henry Flagler ซึ่งจอห์นกับเฮนรี่เนี่ยนะคะเขาเหมาะจะเป็นหุ้นส่วนกันมากๆเพราะเขาคือมนุษย์ศีลเสมอเป็น2คนที่ไม่สนใจหาเงินน้อยและมุ่งมั่นจะสร้างอาณาจักรเหมือนกัน2คนก็เลยร่วมมือกันสร้างบริษัทที่ชื่อว่า Standard Oil ขึ้นมาและที่บอกว่า Henry Flagler คือหุ้นส่วนใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิมเนี่ยเพราะว่า Henry คนนี้แหละค่ะที่เป็นคนจุดไฟให้กับอุตสาหกรรมน้ำมันในสหรัฐอเมริกาขึ้นมาร้อนแบบนรกเลยเมื่อความกระตือรือร้นและความทะเยอทะยานของจอห์นบวกกับความโหดเหี้ยมในการทำธุรกิจของเฮนรี่มันก็เลยออกมาเป็นดีลลับกระชับมิตรที่ไม่ใช่แค่สร้างกำไรมหาศาลให้กับ Standard Oil แต่เป็นการจับคู่แข่งขยำและยัดลงไปในหลุมแบบนี้เลยวิธีการก็คือบริษัท Standard Oil นะไปร่วมมือกับบริษัทขนส่ง3บริษัทใหญ่ๆในสหรัฐอเมริกาค่ะก็มี Pennsylvania มี New York Central แล้วก็ Erie เกิดเป็นพันธมิตรเรียกว่าพันธมิตรก็ได้ละมั้งที่ชื่อว่า South Improvement Company หรือเรียกสั้นๆว่า SIC ซึ่งดีลมันไม่วินหรอกนะดีลมันวินแต่ Standard Oil นั่นแหละแต่บังเอิญว่าตอนนั้นเนี่ยการขุดน้ำมันบูมมากค่ะแล้วมันก็มีการขุดเจอบ่อน้ำมันเยอะมากๆและอย่างที่ทรายบอกไปตอนก่อนหน้านี้ใช่เปล่าว่าราคาน้ำมันตอนนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าขุดเจอน้ำมันเยอะแค่ไหนถ้าขุดเจอเยอะมากๆราคาน้ำมันคือร่วงแล้วตอนนั้นก็คือขุดเจอเยอะมากจริงๆจนราคาน้ำมันร่วงไม่ไหวแล้วก็เลยทำให้ไอ้3บริษัทขนส่งน้ำมันเนี่ยนะคะจำเป็นที่จะต้องตอบรับดีลที่วินแต่ Standard Oil เอาไว้ซึ่งไอ้ดีลนั้นมันหน้าตาเป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้เลยค่ะข้อ 1 Standard Oil ต้องได้ส่วนลด 50% ในการขนส่งน้ำมันกับทั้ง3บริษัทลดมาเลย 50% ข้อ 2 ข้อนี้น่ากลัวเป็นข้อที่เอาไว้เพื่อทำลายบริษัทน้ำมันคู่แข่งของ Standard Oil เลยก็คือบริษัทน้ำมันอื่นใครก็ตามที่มาใช้บริการรถไฟ3บริษัทนี้นะ Pennsylvania New York Central แล้วก็ Erie จ่ายตังค์ให้3บริษัทนี้มาเท่าไหร่ 50% เข้ากระเป๋า Standard Oil จ้ะเธอข้อนี้แหละขีดเส้นใต้ไอ้ข้อ2นี่แหละว่ามันเหมือนคำสั่งประหารบริษัทน้ำมันที่เป็นคู่แข่งกับ Standard Oil เลยนะมันเป็นกลยุทธ์ที่มีชื่อเรียกว่า drawback ที่แปลว่าคู่แข่งของ Standard Oil เนี่ยจะต้องจ่ายต้นทุนในการขนส่งสูงกว่า Standard Oil เท่านึงไม่พอและไอ้ที่จ่ายแพงกว่าเท่านึงเข้ากระเป๋า Standard Oil หมดค่ะแล้วพอ Standard Oil ได้เปรียบเรื่องต้นทุนคือที่ทุกคนจ่ายแพงขึ้นมาเข้ากระเป๋า Standard Oil ใช่ปะสิ่งที่ Standard Oil ทำต่อมาก็คือฉันมีเงินทุนเยอะกว่าฉันจะทำสงครามราคาหลังจากนั้น Standard Oil นะคะสิ่งที่เขาทำคือพอได้เงินมาเยอะใช่ปะลดราคาน้ำมันในเมื่อฉันลดลูกค้าก็ต้องซื้อฉันถ้าเธออยากจะขายแข่งกับฉันเธอลดให้เท่าฉันสิแล้ว Standard Oil ก็คือลดไปเรื่อยๆเพราะว่าได้เงินทุนมาจากแบบการขนส่งน้ำมันจากไอ้บริษัทพวกนั้นแหละลดจนกระทั่งบริษัทที่เป็นคู่แข่งลดตามไม่ไหวก็พังค่ะเรียกว่าตอนนั้นบริษัทน้ำมันที่เป็นคู่แข่งกับ Standard Oil คือล้มละลายกันไปเยอะมากๆเลยนะคะแล้วในดีลลับ SIC Standard Oil ยังบังคับให้บริษัทขนส่งน้ำมันทั้ง3แห่งที่เป็นรถไฟจะต้องให้ข้อมูลของบริษัทน้ำมันทุกบริษัทเลยที่เป็นคู่แข่งของ Standard Oil อย่างละเอียดด้วยจ้ะสิ่งนี้แปลว่าสิ่งที่ Standard Oil ทำนะคือขุดหลุมจับคู่แข่งยัดลงไปแล้วก็เอาดินมาฝังกลบให้เรียบร้อย One Stop Service ธุรกิจโหดร้ายของจอห์นดีล็อกเคเฟลเลอร์กับเฮนรี่พอจอห์นนะคะเขากำจัดคู่แข่งที่เป็นบริษัทน้ำมันไปได้แบบจำนวนหนึ่งหลังจากนั้นสิ่งที่จอห์นทำก็คือคู่แข่งลดลงแล้วนี่ถ้าอยากจะรวยที่สุดนะมันต้องผูกขาดตลาดให้ได้ค่ะจนกระทั่งเกิดเป็นเหตุการณ์ที่เขาตั้งชื่อกันว่าการสังหารหมู่ที่คลีฟแลนด์
เพราะพอ Standard Oil กำจัดคู่แข่งไปได้เริ่มทำการผูกขาดตลาดได้สิ่งที่ Standard Oil ทำคือเขาไม่ได้โหดร้ายแค่กับคู่แข่งนะคะเขาโหดร้ายกับลูกค้าหรือว่าประชาชนด้วยพอกำจัดคู่แข่งได้ปุ๊บไม่ต้องลดราคาแล้วเอาทุนคืนจากที่ลดราคาเพื่อที่จะไปฆ่าคนอื่นโดยการขึ้นราคาน้ำมันใส่ประชาชนเลย2 เท่าก็ทำมาแล้วภายในคืนเดียวสิ่งนี้ทำให้ประชาชนค่อนข้างไม่ชอบ Standard Oil เลยนะคะมีการลงถนนประท้วงกันงัดรางรถไฟของเพนซิลเวเนียขึ้นมาแล้วก็ทำให้ดีลพันธมิตรลับ SIC เนี่ยจะต้องโดนยุบทิ้งไปค่ะหลังจากนั้นจอห์นก็ดูจะไม่ได้เป็นอะไรในเมื่อแผนทำลับๆอยู่ใต้ดินมันไม่เวิร์กจอห์นบอกว่างั้นลองทำบนดินดูดิเขาใช้ประโยชน์จากการที่เขาถูกมองว่าเป็นคนที่โหดร้ายจากการที่สื่อประโคมข่าวว่าโหยจอห์นเนี่ยทำดีลลับ SIC แบบโหดร้ายมากในการฆ่าคู่แข่งตายกลางสนามการค้าแบบนี้เขาใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ค่ะโดยการที่ใช้ความน่ากลัวที่สื่อมอบให้ออกไปเจรจากับบริษัทน้ำมันอื่นๆที่ยังรอดเหลืออยู่ได้จอห์นไปคุยเลยบริษัทกลั่นน้ำมันในคลีฟแลนด์26 บริษัทด้วยคำถามที่บอกว่าเอาไงจะมาอยู่ด้วยกันดีๆหรือจะหายสาบสูญจากธุรกิจไปเลยให้เลือกแต่ใดๆนะทางเรื่องมันไม่ค่อยมีเยอะหรอกคือใครจะยอมสาบสูญใช่ปะแต่ไอ้คำพูดจอห์นที่บอกว่าจะมาอยู่ด้วยกันดีๆมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะว่าดีลที่จอห์นให้กับบริษัทกลั่นน้ำมันก็คือซื้อเขาอะในราคาถูกๆซึ่งจอห์นนะค่อนข้างประสบความสำเร็จเลยใช้เวลาในการเจรจาในการดีลแค่6 สัปดาห์ซื้อมาได้22 บริษัทจากทั้งหมด26 บริษัทในคลีฟแลนด์ไงตายเรียบจ้ะสมมงชื่อการสังหารหมู่ในคลีฟแลนด์ไหมแต่ว่ามันยังไม่ได้จบแค่นี้หลังจากที่จอห์นอะเก็บบริษัทกลั่นน้ำมันในคลีฟแลนด์ไปได้หมดเกลี้ยงแล้วเนี่ยนะคะก็ไม่ได้เกลี้ยงซะทีเดียวนะมันก็เริ่มเกิดกลิ่นคาวเลือดบริษัทต่างๆล้มตายต่อเนื่องในวิกฤตเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกาค่ะก็คือวัน Black Thursday เมื่อวันที่18 กันยายนปี1873สหรัฐอเมริกาเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยยาวนานถึง6 ปีดังนั้นก็เลยทำให้คนที่ทำธุรกิจในคลีฟแลนด์ทั้งหมดนะคะบริษัทกลั่นน้ำมันคนขุดคนเจาะคนทำเหมืองคนทำขนส่งทั้งหลายเนี่ยเริ่มหวาดกลัวกับชะตากรรมที่น่าจะต้องเจอก็คือการล้มละลายตรงเนี้ยกลายเป็นอีก1 จังหวะของจอห์นที่จะเข้าไปซื้อบริษัทที่เหลือทั้งหมดเอาให้เกลี้ยงเลยจอห์นเขาตั้งแคมเปญเลยค่ะแคมเปญที่ชื่อว่าซื้อกิจการระดับชาติแล้วจอห์นเนี่ยเขาตั้งใจจะทำนะคือทำให้รู้เลยว่าฉันจะต้องชนะในแคมเปญนี้แบบขาดลอยแบบไม่มีทางแพ้คือสิ่งที่จอห์นทำนอกจากตอนนั้นจังหวะดีว่าเกิดเป็นวิกฤตเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วทุกคนกลัวจะล้มละลายอยู่แล้วใช่ปะจอห์นยังทำมากกว่านั้นอีกคือจอห์นไปกว้านซื้อเลยซื้อเครื่องจักรกลั่นน้ำมันทั้งหมดซื้อถังน้ำมันทั้งหมดคือทำให้คู่แข่งเนี่ยต่อให้คุณผลิตน้ำมันได้แต่คุณกลั่นไม่ได้และต่อให้คุณกลั่นได้จากเครื่องกลั่นเก่าที่มีคุณไม่มีที่บรรจุน้ำมันนะไม่พอจอห์นยังไปดีลกับรถไฟอีกแล้วพวกที่จะเป็นขนส่งน้ำมันอ่ะเพื่อที่จะไม่ให้รถไฟพวกนั้นอ่ะส่งน้ำมันในราคาปกติคือส่งก็ได้แต่ต้องส่งแพงแบบที่จอห์นเคยทำไงบอกบริษัทรถไฟเลยว่าขึ้นค่าขนส่งและไอ้ที่ขึ้นน่ะก็มาจ่ายที่ฉันขึ้นไปจนกว่าไอ้บริษัทน้ำมันพวกนั้นมันจะอยู่ไม่ได้แล้วในที่สุดมันจะต้องตัดสินใจขายบริษัทให้ฉัน Standard Oil นะในราคาที่ถูกมากๆจอห์นดำเนินธุรกิจมาถึงตรงนี้นะแกฟาดแหลกคือกะว่าจะเก็บหมดเลยนะอะไรที่เป็น supply chain อะไรที่เป็นแบบต้นตอการผลิตแกจะเอาทั้งหมดจนกระทั่งวันนึงเนี่ยจอห์นดีล็อกเกอร์เฟลเลอร์เกิดจะอยากได้แบบอุตสาหกรรมเหล็กซึ่งเหล็กอะตอนนั้นเขาก็ครองโดยแอนดรูว์คาร์เนกีค่ะเป็นมหาเศรษฐีเหมือนกันแล้ว2 คนคือตีกันฉ่ำตลอดเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะแอนดรูว์คาร์เนกีอะเขามีผู้อาวุโสที่สนิทกันเป็นคนสอนงานแอนดรูว์มาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยคือผู้บริหารคนหนึ่งอยู่ในเพนซิลเวเนียค่ะก็คือบริษัทรถไฟที่แบบพังเพราะจอห์นดีร็อกเฟลเลอร์เหมือนกันแอนดรูว์ก็เลยค่อนข้างที่จะแค้นจอห์นดีร็อกเฟลเลอร์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ไปมานะมหาเศรษฐีเหล็กแอนดรูว์คาร์เนกีกับมหาเศรษฐีน้ำมันจอห์นดีร็อกเฟลเลอร์เขาคุยกันไปคุยกันมาเขาก็ไปจบกันตรงที่ว่าใช้เงินดับไฟแค้นแล้วก็ร่วมมือทางธุรกิจกันแทนทุกคนก็ตกใจมากเลยว่ามหาเศรษฐีที่ตีกันฉ่ำขนาดนี้อยู่ๆก็แบบเฮ้ย
เราจับมือทำเงินด้วยกันดีกว่าแอนดรูว์ คาร์เนกี้ก็เลยตัดสินใจขายคาร์เนกี้สตีลบางส่วนให้จอห์นไปเลยจอห์นก็เลยโอเคถ้างั้นไม่สร้างบริษัทเหล็กขึ้นมาแข่งก็ได้เราแบบพาร์ทเนอร์กันดีลนี้ทำเงินได้มหาศาลจนกระทั่งวอลล์สตรีทตกใจเลยซึ่งเดี๋ยวทรายนะจะเขียนเรื่องแอนดรูว์ คาร์เนกี้ขึ้นมาเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งแต่สุดท้ายใดๆเนี่ยอาณาจักรเหล็กของแอนดรูว์ คาร์เนกี้สุดท้ายแล้วตกไปอยู่ในมือของ JP Morgan ค่ะคนที่เป็นเจ้าพ่ออาณาจักรธนาคารตั้งต้นของสหรัฐอเมริกาสนุกมากเดี๋ยวจะเขียนหมดนี่เลยใครอยากฟังคอมเมนต์ทิ้งไว้นะอาณาจักรน้ำมันอาณาจักรเหล็กอาณาจักรธนาคารต่อแล้วถามว่าพวกเราไปรู้เรื่องของจอห์นดีร็อกเคเฟลเลอร์เยอะแยะขนาดนั้นได้ยังไงมันก็เป็นเพราะว่าจอห์นสร้างศัตรูเอาไว้เยอะมากยาวเป็นหางว่าวเลยจนกระทั่งวันดีคืนดีนะมีนักข่าวที่ชื่อว่าไอดา ทาเบลค่ะเขาเป็นลูกของคนหนึ่งที่ล้มละลายเละเทะไปเพราะว่าวิธีการทำธุรกิจของจอห์นดีร็อกเคเฟลเลอร์ก็เลยออกมาแฉการทำธุรกิจของจอห์นแบบเป็นฉากเป็นซีรีส์ออกทุกอาทิตย์เลยซีรีส์นี้นะนอกจากจะเปิดโปงวิธีการทำธุรกิจที่มันแย่มากๆของจอห์นแล้วเนี่ยยังเปิดโปงประวัติชีวิตของพ่อจอห์นอีกแล้วก็บอกด้วยว่าพ่อจอห์นไม่ใช่คนดีชอบต้นตุ๋นชาวบ้านแล้วแถมนะแต่งงาน2 ครั้งจอห์นก็ช็อกเพราะจอห์นก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนจนกระทั่งนักข่าวคนนี้แหละที่เขียนแฉชีวิตของจอห์นถึงรู้แล้วพอนักข่าวคนนี้เขาเขียนแฉซีรีส์ไปเรื่อยๆมันก็กระทุ้งไงสังคมก็รับรู้แล้วก็กลายเป็นว่ารัฐบาลมองเห็นสิ่งที่จอห์นทำว่าวิธีการทำธุรกิจของจอห์นมันเรียกว่าการผูกขาดที่โหดเหี้ยมและแล้ว Standard Oil ก็ถูกรัฐบาลโจมตีสมัยประธานาธิบดีรูสเวลล์นะคะออกคำสั่งรัฐบาลกลางฟ้อง Standard Oil ด้วยคดีที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยมีหลักฐานมากกว่า 1,000 ชิ้นมีพยาน444คนกับหลักฐานเป็นเอกสารมากกว่า 12,000 หน้าที่พิสูจน์แล้วว่า Standard Oil เป็นผู้ผูกขาดการค้าอย่างแท้จริงและในวันที่15 พฤษภาคมปี 1911นะคะหลังจากที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อกล่าวหารัฐบาลก็คือสั่งยุบ Standard Oil เลยแล้วก็จับแยกโครงสร้างให้มันเป็นบริษัทเล็กๆที่ไม่เกี่ยวข้องกันแล้วก็ปรากฏว่า Standard Oil เนี่ยโดนตีแตกออกมานะคะแยกเป็นบริษัทเล็กๆอีก34 บริษัทเข้าตลาดหุ้นเลยแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาก็คือ Standard Oil โดนแยกแต่มันไม่ได้แปลว่าเจ๊งไงเพราะพอเข้าตลาดหุ้นปุ๊บนักลงทุนแห่ซื้อหุ้นที่แบบเป็นตัวเล็กๆของ Standard Oil นั่นจนกระทั่งมูลค่าเพิ่มขึ้นไป3 เท่าแล้วบอกเลยว่าจอห์นนะที่ทำธุรกิจน้ำมันที่ว่ารวยมาตลอดเขาก็รวยแต่เขาไม่ได้รวยที่สุดในโลกจนกระทั่ง Standard Oil มาโดนตีแตกแล้วกลายเป็นบริษัทเล็กๆแล้วมีคนเข้ามาซื้อหุ้นจนกระทั่งหุ้นมันเติบโตขนาดนั้นทำให้จอห์นได้กลายเป็นมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในประวัติศาสตร์ดาวโลกค่ะซึ่งบริษัทที่มันโดนตีแตกมาเล็กๆนะคะเห็นในชาร์ตนี้ไหมคะมันก็ออกมาเป็นบริษัทน้ำมันขนาดใหญ่ในโลกเนี่ยแหละค่ะไม่ว่าจะเป็น Chevron ExxonMobil BP Marathon Petroleum นั่นแหละรวยเละ